คอมไม่มีบลูทูธแต่อยากต่อบลูทูธแบบไร้สายทำยังไงมาดูตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธของยูกิตัวนี้จะเป็นบลูทูธ 5.4 รุ่นใหม่ล่าสุดเลยเสถียรขึ้นเยอะแล้วก็มาในรูปแบบ USB การใช้งานก็ง่ายมากแค่เสียบตัวรับสัญญาณกับคอมพิวเตอร์จากนั้นก็กดตรงบลูทูธจะขึ้นตัวรับสัญญาณขึ้นมาเดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมต่อลำโพงให้ดูเราแค่กดบลูทูธแล้วก็ค้นหาอุปกรณ์ที่เราต้องการจากนั้นเราก็กดเชื่อมกับอุปกรณ์ได้เลยคือมันค้นหาเร็วมากแล้วก็เชื่อมต่อเร็วมากหลังจากใช้มา2 อาทิตย์ไม่เคยมีปัญหาเลยเสถียรดีไม่กระตุกแล้วของยูกินใครก็รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมว่าของเขาดีจริงใครสนใจเขาปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่าง